รวม11คำใช้บ่อยในที่ทำงานคนไทยมักออกเสียงผิดมาเช็คว่าตัวเองเนี่ยเคยออกเสียงผิดกันบ้างหรือเปล่าค่ะ career career economy economy appreciate agenda schedule contact client receipt address business data ใครอยากได้คลิปออกเสียง EP 2พิมพ์เลข 2 มาที่เมนให้ VN หน่อยค่ะไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆกดติดตามวิกไว้ได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะสนใจสั่งซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษสั่งซื้อได้เลยที่ www.english.wik.com หรือแอปพลิเคชัน VN English Anywhere now available on Android and iOS